สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับวันนี้เป็น Isuzu Mu7 นะครับจะใส่เกียร์ D หรือเกียร์เดินหน้าหรือว่าเกียร์ R เกียร์ถอยหลังเนี่ยรถเนี่ยออกตัวช้ามากๆช้าจนถึงขั้นบางครั้งก็ไม่ออกเลยนะครับเราต้องรอนานเลยครับรอประมาณ10นาทีนะครับรถถึงจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปนะครับมันเกิดอะไรขึ้นตามมาเลยนะครับผมรถ Isuzu Mu7 นะครับเป็นเครื่องเกียร์ออโต้นะครับรถคันนี้เนี่ยอาการเหมือนที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นก็คือใส่เกียร์เดินหน้านะครับรถเคลื่อนตัวช้านะคือออกตัวนี่รอบสูงมากเลยนะเร่งไป 2,000 กว่ารอบแล้วรถยังไม่พุ่งไม่พุ่งออกไปนะครับใส่เกียร์ถอยหลังก็เป็นเหมือนกันนะครับแล้วที่สำคัญนะครับบางจังหวะใส่เกียร์แล้วรถมันก็อยู่กับที่เลยนะมันมันไม่ไปนะต้องรอนานเลยครับรอประมาณ10-20นาทีนะครับรถถึงจะค่อยๆออกตัวเมื่อออกตัวไปแล้วก็ใช้งานได้นะก็ขับไปได้เรื่อยๆนะรถคันนี้ก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาแล้วนะครับน้ำมันเกียร์ของ Isuzu Mu7 เนี่ยเขาก็ระบุในคู่มืออยู่แล้วนะครับหลังจากที่รถมีปัญหาอย่างหนักเลยนะครับเพราะว่าเขาจะต้องใช้ทำงานนะครับแล้วก็การใช้รถเนี่ยเจออุปสรรคก็คือใส่เกียร์แล้วรถไม่ไปนะครับเมื่อรถไม่ไปก็ขึ้นรถสไลด์มานะครับเอามาที่ผมนะครับผมก็จัดการยกเกียร์ลงมาเพื่อจะทำการตรวจเช็คดูอุปกรณ์ภายในนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง การของเกียร์ออโต้นี่ก็จะมีแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าคนใช้รถเขาจะดูแลรักษารถยังไงนะครับลึกๆเลยนะครับเกียร์น้ำมันเกียร์ออโต้เนี่ยมันจะมีอายุการใช้งานของเขาก็คือ40,000 โลนะครับต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ทุกๆ40,000 โลนะครับในส่วนของกองเกียร์ก็เปลี่ยนทุก80,000 โลหรือว่าใครจะเปลี่ยนทุก40,000 โลก็ดีเหมือนกันนะครับในส่วนของกองเกียร์ของMu7 เนี่ยจะเป็นรูปร่างหน้าตาประหลาดมากนะครับคือน็อตเยอะมากนะอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในส่วนของเกียร์ไอซินนะจะมีน็อตยึด3ตัวนะแต่ว่าถ้าเป็นของจาโคเนี่ย J A T C O จาร์ดโคจาร์ดโคอ่านยากมากเลยไม่รู้อ่านถูกหรืออ่านผิดจาร์ดโคเนี่ยจะมีน็อตยึดเกียร์เนี่ยเยอะมากครับพื้นฐานของเกียร์ลูกนี้เนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่ทำเกียร์ให้นิสสันนะเป็นบริษัทลูกของนิสสันดีกว่านะฮะก็คือทำเกียร์ให้นิสสันนะแล้วก็ทำเกียร์มาให้อิซูซุนะอิซูซุใช้ด้วยนะตัวนี้เกียร์นะครับราคาอุปกรณ์ข้างในนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแล้วก็มีซูรินอยเยอะเหมือนกันนะเยอะเยอะมากกว่าตัวของไอซินนะครับซึ่งเกียร์ลูกนี้เนี่ยมันจะมีหูหิ้วด้วยนะเขาเรียกว่าเกียร์มีหูเกียร์มีหูคืออีสุเขาจะใช้เกียร์สองรุ่นนะรุ่นมีหูกับรุ่นไม่มีหูอันนี้คือตามคำบอกเล่าหรือว่าเขาเรียกกันนะเราก็เรียกตามเขานั่นแหละมันจะมีหูอยู่ข้างหน้านะหูเกี่ยวนะครับแล้วก็เห็นไหมฮะรหัสของมันนี่คือรหัสเกียร์นะฮะ JAT แล้วก็ CO จัดโคนะฮะเกียร์จัดโคนะครับส่วนเกียร์อีกลูกหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งที่
ประจำการใน DMAX นะครับก็คือไอซินนะไอซินสองเกียร์2ตัวนี้เนี่ยตัวของการใช้งานเนี่ยตัวไอซินจะมีอายุการใช้งานได้มากกว่านะครับอันนี้ผมบอกใบให้นิดนึงนะครับตัวของจาร์โคเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเปราะนะครับแล้วก็ถ้ารีแมปถ้าใครรีแมปเนี่ยตัวจาร์โคเนี่ยรู้สึกจะกลับบ้านเก่าก่อนใครนะฮะส่วนไอซินก็กลับบ้านเขาเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะฮะฉะนั้นเวลาจะทำเนี่ยมันจะต้องทำลูกปั๊มทำลูกสูบใหม่ขึ้นมาใหม่เลยนะครับเพื่อจะทนแรงอัดหรือว่าแรงหมุนของเครื่องยนต์ที่มีพละกำลังสูงขึ้นนะครับนี่คือการรีแมปของมันนะครับหลังจากนั้นผมก็จะถอดตัวหัวหมูออกมานะครับถ้าเกียร์ลูกไหนที่ถอดหัวหมูออกมาได้เนี่ยเราสามารถที่จะแปลงไปใส่อีกรุ่นหนึ่งได้นะก็คือต้องหาหัวหมูอีกรุ่นหนึ่งมาใส่นะอย่างเช่นมันสามารถไปใส่โตต้าได้ถ้าเราเอาหัวหมูของโตต้านะมาแปลงใส่มันนะครับแต่ทั้งนี้โตต้าเขาก็มีเกียร์อยู่แล้วนะครับก็คือเกียร์ที่เป็นไอซินนะอันนั้นก็เป็นของอีกแบรนด์หนึ่งนะของอีซูเขาใช้2แบรนด์นะก็คือไอซินกับชาโคนะครับลักษณะเกียร์เนี่ยก็หลักการทำงานก็เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าความสลับซับซ้อนของไอซินเนี่ยมันไม่เยอะเท่ากับชาโคนะตัวเกียร์ลูกนี้เนี่ยสลับซับซ้อนมากกว่านะครับแล้วก็มีตัวชั้นของผ้าคัดเนี่ยหลายชั้นที่ฝังอยู่ข้างในนะครับเยอะแยะไปหมดครับเดี๋ยวผมจะเล่าในโอกาสต่อไปดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันจะมั่วกันไปใหญ่นะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยเวลาปัญหาของเขาคือใส่เกียร์เดินหน้านะครับต้องทิ้งเวลาไว้นานเลยนะครับ10-20 นาทีนะรถถึงจะค่อยๆขยับตัวนะครับหรือว่าใส่เกียร์ถอยหลังบางจังหวะก็ไปได้บางจังหวะก็ไปไม่ได้นะครับมันส่งผลต่อการกินน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยเพราะว่าเวลาเราออกตัวเนี่ยเราต้องเร่งเครื่องแรงมากนะครับกว่ารถมันจะเคลื่อนตัวได้นะครับทำให้เกิดการบริโภคน้ำมันอย่างหนักหน่วงเลยนะครับรายละเอียดของการผ่าออกมาเพื่อจะทำการซ่อมดูแลในส่วนที่เสียหายเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็น EP หนึ่งนะครับเพราะว่ามันภาษามันเยอะมากเลยนะกลัวน้องๆที่เข้ามาดูแล้วจะงงกับภาษานะครับเพราะเกียร์ลูกนี้นี่มันสลับซับซ้อนจริงๆนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับมันจะมาพร้อมกับ EP ที่เป็นของ Camry เลยนะครับคือจะมาเป็นเรื่องของเกียร์โดยเฉพาะนะครับผมพยายามทำให้เป็นเรื่องไปนะก็คือรวมมิตรกันเลยนะครับว่าในส่วนของการประกอบเกียร์เนี่ยเป็นแบบนี้เหมือนเราประกอบเครื่องนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันงานผมมันเยอะมากแล้วก็ตอนนี้คือถ่ายฟุตเทจไว้เยอะๆเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเวลาว่างผมก็จะรีบมาตัดคลิปแยกออกมาแล้วก็ให้ดูว่าในส่วนที่มันมีปัญหาแบบตรงไหนนะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามมานะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับที่สำคัญจะได้รับข่าวสารก่อนใครนะครับหลังจากที่ประกอบชิ้นส่วนภายในเสร็จนะครับขั้นตอนนี้ต้องใช้ความจำนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเยอะมากนะชิ้นส่วนเยอะมากกว่าเกียร์ไอซินอีกนะครับแล้วเราก็จะต้องประกบฝาหน้านะครับฝาหน้าปั๊มนะครับตัวปั๊มนี่ก็มีส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้รถเราวิ่งหรือไม่วิ่งนะครับถ้าเป็นรถซิ่งเนี่ยเขาก็จะต้องจัดการทำเกี่ยวกับลูกปั๊มนะครับให้มันมีพละกำลังที่ดี
นะนี่คือกำลังประกอบฝาหน้าของลูกปั๊มนะครับตัวการประกอบของฝาหน้าของลูกปั๊มเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนพวกซีลของมันด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าก่อนหน้ารถคันนี้ก็มีอาการซีนรั่วเขาก็ไปทำมาก็ไม่หายแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาก็ไม่หายนะครับสำหรับอาการที่ออกตัวช้าจนถึงออกตัวยากนะครับมันไม่เหมือนเกียร์ธรรมดาใช่ไหมครับเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันสามารถเช็คได้เลยนะแต่เกียร์ออโต้เนี่ยมันต้องเช็คหลายระบบของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำมันระบบส่งกำลังแล้วก็รวมทั้งระบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมนะตัวนี้ใช้เป็นเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ควบคุมนะเพราะว่ามันเป็นเกียร์ไฟฟ้ามันไม่มีสายคิกดาวน์เห็นไหมครับมันใช้คิกดาวน์ไฟฟ้านะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วที่สำคัญนะครับน็อตเขาจะเป็นน็อตเฉพาะนะอันนี้ผมกำลังหารายละเอียดเกี่ยวกับน็อตต่างๆให้นะครับเพื่อผมจะได้อธิบายให้ถูกต้องนะครับน้องๆที่เข้ามาชมจะได้ไม่ดราม่าเกินไปนะเพราะว่าน็อตแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะอย่างเช่นน็อตล็อกของฝาปั๊มตัวหน้าเนี่ยเขาก็จะใช้อีกเบอร์หนึ่งนะแล้วก็น็อตล็อกของตัวหูหมูเกียร์ก็ใช้เบอร์เดียวกันแต่ขนาดจะสั้นกว่านะครับแล้วก็น็อตล็อกตัวของชิ้นส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมองเกียร์ไม่ว่าจะเป็นตัวกองเกียร์เนี่ยเขาก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับลักษณะของเกียร์ลูกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสลับไปสลับมาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโซลินอยด์ที่เยอะเหมือนกันนะครับในส่วนของเกียร์ไอซินเนี่ยมันจะทำมาตามสไตล์ของแบรนด์แม่ที่สั่งให้ทำนะครับก็คือของโตต้าเขาจะไม่มีบริษัททำเกียร์นะเขาก็จะไปจ้างซัพพลายเออร์นะก็คือไอซินเนี่ยให้ทำเกียร์ให้เขานะครับแต่บางอย่างโตต้าก็ต้องบอกสเปคไปว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับนิสสันเขาก็จะไม่ใช่นิสสันสิไอซินเขาก็จะดีไซน์ออกมาให้นะครับหลังจากที่เขาดีไซน์เสร็จเนี่ยเขาก็ชุดข้างในเนี่ยเขาทำมาอยู่แล้วนะครับชุดข้างในคือไส้ในแต่ว่า housing ก็คือเปลือกนอกเนี่ยเขาก็จะทำอีกอย่างหนึ่งนะครับไปใส่อีกรถอีกรุ่นหนึ่งก็ได้อย่างเช่นตัวของ D-Max นะครับก็ใส่นะครับตัวของ Mitsubishi เขาก็จะใส่อีกตัวหนึ่งให้นะครับไส้ในบางทีมันจะคล้ายๆกันแต่ว่าตัว housing หรือว่าเปลือกเนี่ยมันจะแตกต่างกันตามโมเดลของเครื่องตัวนั้นนะไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Toyota ไม่ว่าจะเป็นเครื่องของ Mitsubishi แล้วก็เครื่องของตัวของ Isuzu นะครับมันก็จะแยกกันไปนะครับสิ่งที่มันจะเหมือนกันก็คือหลักการทำงานมันเหมือนกันหมดเลยนะฮะเพียงแต่มันจะแตกต่างรูปร่างหน้าตานะฮะแต่ไส้ในบางทีเนี่ยสามารถที่จะหยิบยืมกันได้นะแต่บางอย่างก็ไม่สามารถหยิบยืมใส่กันได้นะครับเหมือนน้ำมันเกียร์ของ Isuzu Muse X นะครับจะเป็นเบอร์ WS นะซึ่งเป็นเกียร์ไฟฟ้านะเพราะตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าเลยนะครับตัวที่ไม่มีสายคิกดาวน์นะครับแล้วที่สำคัญตัวนี้เกียร์มันนุ่มมากนะครับถ้ามีการจัดการดีๆเนี่ยเกียร์มันนุ่มค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับเขาเอาไว้สำหรับรถที่ขับสบายๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอมันมีปัญหานี่มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับสำหรับเกียร์ลูกนี้นะครับหลังจากนั้นผมก็จะใช้ปอนครับขันอัดตัวฝาหน้าปั๊มนะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับตัวนี้ฝาหน้าปั๊มเนี่ยจะทำให้รถเนี่ยออกตัวดีหรือไม่ดีหรือยังไงเนี่ยมันตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับฉะนั้น
เวลาเราจะทำอะไรเราก็จะต้องขันตามปอนด์ที่เขากำหนดนะครับต่อมามันก็คือรถรุ่นนี้ใช้กล่องควบคุมเกียร์ไหมใช้นะฮะกล่องควบคุมเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ห้องเครื่องนะฮะอยู่หลังหรือว่าอยู่ก่อนตัวแม่ปั๊มเบรกเห็นไหมครับที่มันจะอยู่ข้างๆกันนะครับส่วนกล่องเกียร์เนี่ยมันจะอยู่ข้างในรถนะครับมันจะแยกกันนะครับเกียร์ของไอซินก็จะใช้อีกเบอร์หนึ่งนะฮะเกียร์ของจัดโคนะก็จะใช้อีกเบอร์หนึ่งนะครับมันจะใส่กันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันคนละอย่างกันนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือตอนใส่ลูกทอกนะครับต้องเปลี่ยนซีนให้ดีนะเพราะว่าลูกทอกเนี่ยมันคมนะครับเวลาใส่เข้าไปต้องระมัดระวังด้วยนะครับตอนที่แอดประกอบเนี่ยนิ้วชี้นี่ก็เป็นแผลไปเลยนะมันคมนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะยกใส่เข้าไปทดสอบเกียร์ก็เปลี่ยนปกตินะครับแล้วก็มีการทดสอบโดยการจอดนะครับจอดติดเครื่องไว้ให้ร้อนๆเลยนะแล้วก็มีการเทสออกไปอีกรอบหนึ่งครับรถก็ออกตัวได้เหมือนเดิมนะแล้วก็มีการเปลี่ยนเกียร์ที่สมูทแล้วก็มีอัตราเร่งที่เร็วขึ้นนะครับยังไงก็อย่าลืมไลค์ลืมกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามด้วยนะครับจะได้รับข่าวสารใหม่ๆก่อนใครนะครับเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าว่าผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลิปนี้สวัสดีครับผม